ลองจินตนาการดูสิครับสมมุติว่าเราได้เปิดตู้เซฟขนาดยักษ์ที่ข้างในมีทองคำอัดแน่นอยู่แบบไม่มีวันหมดฟังดูน่าตื่นเต้นสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะครับแต่เดี๋ยวก่อนพอหันไปมองรอบๆกลับพบว่ามีคนอีกเป็น10ล้านคนยืนถือลูกกุญแจแบบเดียวกันเป๊ะอยู่ตรงนั้นด้วยทันใดนั้นทองคำกองโตที่เราเห็นก็แทบจะหมดมูลค่าไปในพริบตาเลยล่ะครับและนี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้กับการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อไขความลับเกี่ยวกับโทคิโนมิกส์และความเป็นจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภายเน็ตเวิร์กกันครับเอาล่ะเพื่อให้เห็นภาพตรงกันนี่คือแผนงานที่เราจะมาสรุปให้ฟังครับเริ่มตั้งแต่ 1. ภัยคุกคามจากอุปทาน 2. ทางออกด้วยกระเป๋าเงินตาย 3. การคัดกรองระบบนิเวศผ่าน KYC 4. การอัปเดตสำคัญของโปรโตคอล V26 และ 5. ความเป็นจริงในการมุ่งหน้าสู่ Open Mainnet รับรองว่าเราจะค่อยๆแกะรอยสลายข่าวลือสารพัดและดูว่าเรื่องไหนคือความจริงอย่างเป็นเหตุเป็นผลครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับภัยคุกคามจากอุปทาน100,000 ล้านเหรียญนี่คือจุดที่วิกฤตที่สุดที่เครือข่ายกำลังเผชิญอยู่เลยก็ว่าได้100,000 ล้านตัวเลขนี้ไม่ใช่สิ่งที่สุ่มขึ้นมาเล่นๆนะครับแต่มันคือระเบิดเวลาที่กำลังเดินหน้าติ๊กตอกกฎของเศรษฐศาสตร์มันโหดร้ายเสมอครับถ้าของมันมีให้ใช้แบบไร้ขีดจำกัดมูลค่าของมันก็จะดิ่งลงจนแทบไม่ต่างอะไรกับก้อนกรวดริมถนนถ้าไม่มีใครเข้าไปแทรกแซงปริมาณที่ล้นทะลักขนาดนี้การันตีได้เลยครับว่าจะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อขั้นสุดและฉุดมูลค่าของเหรียญให้กลายเป็นศูนย์ในพริบตาทีนี้บางคนอาจจะยังหวังเรื่องราคาสูงปรีดใช่ไหมครับลองมาดูคณิตศาสตร์ง่ายๆกันถ้าเราเอาเหรียญที่ย้ายแล้วประมาณ 11,000 ล้านเหรียญไปคูณกับมูลค่า GCV ที่300,000 กว่าดอลลาร์คุณรู้ไหมครับว่าผลลัพธ์มันทะลุฟ้ายิ่งกว่า GDP ของทุกประเทศบนโลกรวมกันซะอีกพูดตรงๆคือมันเป็นไปไม่ได้เลยครับในทางคณิตศาสตร์ถ้าเราไม่มีเบรกฉุกเฉินมาหยุดการไหลของอุปทานพวกนี้และนั่นพาเรามาสู่ส่วนที่2ครับทางออกกระเป๋าเงินตายเมื่อมีปัญหาใหญ่มหึมาเราก็ต้องการทางแก้ที่เด็ดขาดเพื่อดึงระบบนิเวศนี้กลับมาจากขอบเหวทางออกที่ว่าก็คือสิ่งที่เรียกว่ากระเป๋าเงินตายหรือ Dead Wallet ลองนึกภาพตู้เซฟนิรภัยดิจิทัลที่ไม่มีกุญแจเปิดดูสิครับเหรียญไหนก็ตามที่ถูกส่งเข้ามาที่นี่จะถูกขังลืมตลอดกาลนี่คือกลไกการเอาชีวิตรอดที่สำคัญที่สุดมันคือการประหารเหรียญแบบถาวรเพื่อหั่นปริมาณเหรียญหมุนเวียนทิ้งและสร้างความขาดแคลนเทียมขึ้นมาโดยอัตโนมัติแหล่งข้อมูลของเราใช้การเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนสุดๆครับให้ลองนึกถึงคูปองแลกลูกชิ้นในหมู่บ้านสมมุติว่ามีคนพิมพ์คูปองแจกฟรีถึง 100,000 ใบคูปองมันจะเกลื่อนจนไม่มีใครเห็นค่าเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าจู่ๆมีคนแอบเอาคูปอง 80,000 ใบไปเผาทิ้งคูปอง 20,000 ใบที่เหลืออยู่จะกลายเป็นของแรร์ไอเทมที่ทุกคนแย่งกันทันทีนี่แหละครับหลักการง่ายๆของอุปสงค์อุปทานการทำลายส่วนเกินคือวิธีสร้างมูลค่าที่แท้จริงคำถามต่อมาคือแล้วใครบ้างล่ะที่จะโดนคัดออกระบบได้ล็อกเป้าหมายไว้ชัดเจนแล้วครับสำหรับการคัดเลือกโดยธรรมชาติในครั้งนี้เป้าหมายหลักๆคือพวกไม้ตายทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นบัญชีที่ลืมรหัสผ่านบัญชีที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเกิน2 ปีรวมไปถึงการเผาทิ้งผ่านค่าธรรมเนียมอัตโนมัติและการรับซื้อคืนจากบริษัทเพื่อเอามาเผาสินทรัพย์ที่หลับไหลพวกนี้จะถูกกวาดลงกระเป๋าเงินตายอย่างไม่ปราณีครับและที่น่าสนใจคือมันมีเครื่องยนต์ลดเงินเฟ้อซ่อนอยู่และทำงานแบบอัตโนมัติทุกๆวินาทีเลยครับเวลาทำธุรกรรมค่าธรรมเนียมจะถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆ 33% ให้ผู้ให้บริการเครือข่ายอีก 33% ให้ผู้ตรวจสอบและส่วนที่สำคัญที่สุด 34% จะถูกเผาทิ้งอย่างถาวรกลไกนี้คล้ายกับสิ่งที่เหรียญยักษ์ใหญ่อย่าง Ethereum หรือ BNB ทำเพื่อรักษาสมดุลเลยละครับเข้าสู่ส่วนที่3ครับการคัดกรองระบบนิเวศผ่าน KYC นี่คือเฟสของการทำความสะอาดเครือข่ายครั้งใหญ่ตอนนี้เรากำลังเห็นภาพความแตกต่างที่ชัดเจนมากฝั่งหนึ่งคือผู้ใช้งานที่โปร่งใสเหมือนคนที่เล่นแชร์ดิจิทัลในหมู่บ้านที่ต่างคนต่างอ้อมและยืนยันตัวตนอย่างซื่อสัตย์แต่อีกฝั่งหนึ่งคือภัยคุกคามจากบัญชีผีฟาร์มบอทฟาร์มมือถือและบัญชีตลาดมืดผิดกฎหมายเครือข่ายที่ใหญ่ขนาดนี้จำเป็นต้องมีกรอบป้องกันจากเงินสกปรกและพวกที่ชอบฉวยโอกาสครับเพราะฉะนั้นฟังให้ดีนะครับ KYC ไม่ใช่แค่ขั้นตอนเอกสารน่ารำคาญแต่มันคืออัลกอริทึมสุดโหดที่สร้างมาเพื่อร่อนทองแยกของจริงออกจากของปลอมและกวาดต้อนเหรียญที่มาแบบผิดๆโยนเข้าเตาเผาให้หมดมันคือไฟชำระล้างเพื่อให้แน่ใจว่าจะมีแค่คนที่เล่นตามกติกาเท่านั้นที่จะรอดไปได้ส่วนที่ 4 การอัปเดตโปรโตคอล V16 ที่สำคัญมากเรามาดูกันว่าหลังจากทำความสะอาดแล้วโครงสร้างพื้นฐานต่อไปคืออะไร
V26 เนี่ยไม่ใช่แค่การอัปเดตแก้บั๊กกิ๊กก๊อกทั่วไปนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยน DNA ระดับฐานรากเลย ลองคิดดูสิครับ การลดอุปทานให้ตายยังไงก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าเครื่องยนต์หลักของระบบยังเปราะบาง การอัปเดตครั้งมโหฬารนี้คือการเตรียมพร้อมให้เครือข่ายหลุดพ้นจากโลกส่วนตัว และพร้อมเสียบปลั๊กเชื่อมต่อเข้าสู่ใจกลางของระบบการเงินโลกโดยตรงครับ โครงสร้างความปลอดภัยนี้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างเป็นระบบ 3 ชั้นครับ ชั้นแรกคือ Community Node เปรียบเหมือนตำรวจจราจรคอยโบกรถในชุมชน ชั้นที่ 2 Relay Nodes ทำหน้าที่เป็นคนเดินเอกสารที่รวดเร็วปานสายฟ้า และชั้นสุดท้ายที่สำคัญสุดๆ คือ Institutional Nodes หรือโนดระดับสถาบัน ซึ่งนี่แหละครับ คือสะพานที่จะเชื่อมมูลค่าที่รอดชีวิตของเราเข้ากับสภาพคล่องของโลกภายนอก มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นที่ขาดไม่ได้เลยล่ะ และสุดท้ายส่วนที่ 5 ความจริงสู่ Open Mainnet เรามาขมวดปมทั้งหมดเข้าด้วยกันเพื่อดูภาพใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกันครับ ขอยกข้อความหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ จากการวิเคราะห์นี้มาแชร์ครับ เขาบอกว่าราคา GCV ที่สูงเสียดฟ้าอาจจะทำงานได้ในทางทฤษฎี แต่มันจะใช้ได้เฉพาะในระบบนิเวศปิด เพื่อใช้เทียบเคียงแลกเปลี่ยนของกันเองเท่านั้น ไม่ใช่เอาไปเบิกเป็นเงินสดในกระดานเทรดสาธารณะ ความเป็นจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ ราคาในตลาดเปิดจะถูกตัดสินจากสมรภูมิสุดเดือดระหว่างจำนวนเหรียญที่รอดชีวิตมาได้กับความต้องการจริงๆจากสถาบันการเงินครับ ถ้าเราเอาชิ้นส่วนทั้งหมดมาร้อยเรียงกัน เราจะเห็นไทม์ไลน์ที่กำลังเคลื่อนตัวเร็วเหมือนหิมะถล่มเลยครับ เริ่มตั้งแต่หลักวันกับการล้างบางด้วย KYC นำไปสู่หลักสัปดาห์กับเปลวไฟแห่งการเผาเหรียญ ต่อด้วยหลักเดือนกับการกระตุ้นโปรโตคอล V26 ขยับไปหลักไตรมาสกับการเปิดตัว PYDEX และท้ายที่สุดในหลักปีคือเป้าหมายใหญ่ Open Mainnet นี่คือลำดับขั้นตอนที่จำเป็นอย่างยิ่งในการเปลี่ยนความเชื่อให้กลายเป็นมูลค่าที่จับต้องได้จริง และนั่นก็พาเรามาถึงบทสรุปของการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ครับ แหล่งข้อมูลทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ส่งพลังมาก เมื่อฝุ่นควันจากการเผาไหม้จางหายไป พวกเราจะยืนอยู่บนกองเท่าฐาน หรือว่ายืนอยู่บนกองทองคำสิ่งสำคัญที่อยากฝากไว้คือ การสร้างอารยธรรมทางการเงินใหม่ ต้องใช้เวลา ความอดทน และวิจารณญาณในการศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองครับ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเปิดมุมมองและวิเคราะห์ข้อมูลไปพร้อมกับเราในวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน มีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลย ผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องอ่อง Channel และแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับ ขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง Everything ไว้อีกช่องทางด้วย หากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PyBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ